คุณผู้ดูน่าจะรู้ว่าตอนนี้เรามีเบอร์เกอร์มีไส้กรอกที่ไม่ได้ทำจากเนื้อสัตว์แต่คุณอาจจะนึกไม่ออกว่ามันทำยังไงและเราก็นึกไม่ออกเหมือนกันว่ามันทำยังไงวันนี้ก็เลยพามาที่โรงงานครับโดยที่เรามีคุณพลอยเป็นไกด์ของเราในวันนี้สวัสดีค่ะสวัสดีครับคุณพลอยทำอะไรที่นี่ครับพลอยเป็น Commercial Director ของบริษัท NRPT ค่ะอยากรู้ว่าไส้กรอกธรรมดากับไส้กรอกที่เป็นแพนเบสอ่ะมันมีเทคโนโลยีมีความยากอะไรที่มันต่างกันบ้างไหมครับที่จริงแล้วค่ะถ้าเกิดเรามองรอบๆเราเนี่ยเราจะรู้ว่าเครื่องจักรอ่ะมันไม่ได้มีความแตกต่างอะไรเลยกับไส้กรอกปกติแต่ที่จริงแล้วอ่ะเคล็ดลับก็คืออยู่ในกระทะสับอันนี้เลยค่ะ Formulation เราควรจะเอาพืชชนิดไหนดีมารวมกันถึงจะกลายเป็นเนื้อ plant base แบบนี้ค่ะถ้าเป็นปกติมันเป็นโรงงานไส้กรอกธรรมดาเนี่ยเขาก็จะเอาเนื้อแดงมาผสมกับแป้งผสมกับอะไรต่างๆออกมาเป็นสูตรหนึ่งอันนี้มันแตกต่างกันไงครับถ้าให้พี่ๆเดาก่อนแล้วกันนะคะว่าพืชที่จะเอามาใช้ทำเนื้อ plant base พี่คิดถึงพืชอะไรเป็นชนิดแรกคะดูจากสีตะกุระใช่ตะกุระได้รอยชมพูขนาดนี้เลยฮะให้ผมเดาน่าจะเป็นตระกูลพวกถั่วใช่ค่ะที่จริงตัวโปรตีนหลักของเราอ่ะจะมาจากถั่วเหลืองซึ่งมันจะเป็นถั่วเหลืองสกัดเข้มข้นค่ะพอมันสกัดเสร็จแล้วอ่ะมันจะมีลักษณะผงเหมือนเวย์โปรตีนแต่มันทำมาจากถั่วเหลืองนะคะซึ่งอันนั้นอ่ะมันเป็นพาร์ทของเนื้อของโปรตีนแต่ที่จริงแล้วถ้าเราลองไล่จริงๆว่าแบบในไส้กรอกมันมีส่วนอื่นอีกไหมนอกจากเนื้อมันก็จะมีส่วนที่เป็นไขมันอย่างตัวนี้เราใช้ rapeseed oil หรือน้ำมันแคโนล่าซึ่งเป็นน้ำมันที่มีไขมันอิ่มตัวต่ำแล้วก็มีไขมันไม่อิ่มตัวสูงดีต่อสุขภาพแล้วก็ที่เห็นที่เป็นสีซากุระนะคะที่จริงแล้วอ่ะมันคือสารสกัดจากบีทรูทแล้วมันให้สีแดงอ่ะและส่วนสุดท้ายที่เป็นเฟลเวอร์เนี่ยเราก็จะทำมาจากพวกยีสต์สกัดแล้วนี่กระเทอะไรลงไปอะครับอันนี้เป็นโปรตีนสกัดเข้มข้นจากถั่วเหลืองค่ะนี่คือสีธรรมชาติของเขาเหรอครับสีธรรมชาติเลยค่ะคือถ้าเป็นสีเขียวก็เป็นถั่วเขียวไม่ใช่ค่ะถั่วเขียวสกัดออกมาเป็นสีเหลืองเข้มกว่านี้ค่ะตัวนี้เป็นซีซันนิ่งค่ะเป็นตัวยีสต์ให้กลิ่นใช่ไหมครับให้กลิ่นค่ะพวกนี้ก็จะเป็นส่วนของตัวไฟเบอร์ค่ะมันจะช่วยเรื่องของการยึดเกาะทำให้สินค้ามันยึดเกาะกันดีขึ้นค่ะเป็นชิ้นเดียวกันปั้นขึ้นรูปได้ใช่ไฟเบอร์นอกจากมาช่วยยึดเกาะแล้วเนี่ยมันก็ช่วยในเรื่องของพอลูกค้าทานก็จะมีไฮไฟเบอร์แล้วมันก็ช่วยเรื่องของการอยู่ท้องด้วยค่ะนี่จะเป็นปรุงรสใช่ค่ะเราก็จะปรุงรสได้พวกเกลือทำไมมันเร็วขึ้นครับพอเราเพิ่มความเร็วเพื่อให้มันผสมกันเป็นเนื้อเดียวกันอุณหภูมิที่มิกอยู่ตรงนี้ครับมันเป็นความร้อนความเย็นเท่าไหร่กันอยู่ครับสามารถมองได้จากตรงนู้นเลยค่ะเครื่องเรามันจะบอกหมดเลยว่าอุณหภูมิตอนนี้อยู่ที่ 24.7 องศาด้วยความเร็ว8แล้ว 15.5 คืออะไรครับนั่นเป็นของตัวข้างล่างค่ะเห็นไหมเราจะมีใบพัดที่อยู่ข้างในเครื่องแล้วก็จะมีหม้อที่มันหมุนใน1หม้อแบบนี้ครับเราทำทีกี่กิโลกรัมครับคือ1แบตช์ของเราเนี่ยจะอยู่ประมาณ150กิโลคือสาเหตุที่เราพยายามจะซอยแบตช์ให้มันเล็กเนี่ยเพราะว่ามันง่ายต่อการ traceable ตัวอย่างเช่นแบบสมมติมีลูกค้าอยากให้เช็คหลอดนี้เราก็สามารถแบบตัดแบตช์เล็กๆออกมาได้เลยสมมติถ้ามันจะต้องโฮหรือมันต้องทำอะไรเนี่ยเราก็สามารถหยุดมันได้ตรงนั้นพอดีหลังจากเราใส่ทั้งหมดแล้วเนี่ยต้องใช้เวลาปั่นอีกนานไหมฮะเดี๋ยวน้องเขาจะปั่นประมาณ 3-5 นาทีค่ะไม่นานเพราะมันขึ้นรูปไปแล้วเนาะเฮ้ยมันดูเหมือนปลากายอ่ะพี่โค้ดถูกต้องเหมือนทอดมันปลากายเวลาทำไส้กรอกจากเนื้อจากหมูกับไส้กรอกที่ทำจากโปรตีนพืชนะครับอยากรู้ว่าจริงๆแล้วต้นทุนที่มันมาจากพืชจริงๆมันทำให้ถูกลงหรือเปล่าแล้วจริงๆมันพอๆกันนะฮะที่จริงแล้วราคามันไม่ได้หนีกันมากค่ะเพราะว่าสิ่งเดียวที่ต่างคือตัวโปรตีนสกัดตัวเฟลเวอร์ที่เหลือทั้งหมดมันก็คือเฟลเวอร์ที่เราใช้กันปกตินั่นแหละค่ะซึ่งตัวโปรตีนสกัดเนี่ยมันก็จะมีหลายเกรดถ้าให้พูดกันตามแบบที่ขายในตลาดมันก็มีทั้งแบบที่ถูกถ้าแบบที่ถูกโปรตีนคอนเทนต์มันก็จะน้อยหน่อยแป้งเยอะหน่อยแล้วก็จะมีแบบที่แพงก็คือโปรตีนคอนเทนต์สูงมากพวกนี้ก็จะราคาแพงขึ้นมาหน่อยแล้วมันก็จะขึ้นอยู่กับว่าเราอยากจะเลือกเกรดไหนในการใช้ซึ่งของที่นี่เป็นเกรดที่ค่อนข้างสูงใช่ไหมครับใช่ค่ะด้วยความที่เราเป็นโรงงาน OEM คือโรงงานรับจ้างผลิตที่เป็น plant based 100% เป็นที่แรกในอาเซียนที่ทำแบบโรงงาน plant based 100% เพราะฉะนั้นเราสามารถควบคุมการผลิตได้ดีกว่าสมมติเป็นโรงงานปกติใช่ไหมคะที่ทำเนื้อสัตว์จริงเนี่ยถ้ามันสวิตช์เป็นเนื้อ plant based มันต้องมีการคลีนไลน์คลีนเครื่องจักรสตาร์ทอัพโรงงานใหม่ซึ่งตัวนั้นมันเป็น extra cost สำหรับสินค้าพวกนี้แต่ที่โรงงานเราเราเป็น plant based อยู่แล้วเพราะฉะนั้นเราจะไม่มีคอสในการสตาร์ทอัพพวกนั้นมันทำให้เราสามารถ manage ราคาต้นทุนได้ดีกว่าและแถมเรามีความรู้ความเชี่ยวชาญว่าเนื้อชนิดนี้มันจะต้อง manage ยังไงหนึ่งสาเหตุที่เราทำแบตให้มันเล็กลงเนี่ยด้วยเรื่องนี้ด้วยเราก็จะสามารถคุมราคาต้นทุนได้ต่ำกว่าตอนนี้สินค้าที่เราขายที่โรงงานเราค่ะก็มีราคาใกล้เคียงกันเนื้อจริงมากเลยทางนั้นกำลังจะเตรียมใส่อะไรครับใส่น้ำค่ะน้ำเปล่าๆเลยใช่ไหมฮะน้ำเปล่าๆเป็นน้ำเย็นค่ะทำไมต้องใส่น้ำเพิ่มด้วยครับเพื่อที่จะเพิ่มแมสตอนนี้จะเห็นว่ามันยังเป็นแบบก้อนๆอยู่ใช่ไหมครับแล้วพอเราใส่น้ำเข้าไปมันก็จะเบลนด์ให้มันสมูทมากขึ้นเหมือนทำสมูทตี้ค่ะมันก็จะสมูทมากขึ้นแล้วก็มีความโฮโมจีเนสมากขึ้นอันนี้พอดูแล้วเริ่มเหมือนไส้ของพวกที่จะยัดลงไปในไส้กรอกนะมี texture หน่อยมันจะมีความเหลวนิดนึงคุณผู้ดูอยู่ด้วยกันไปก่อนนะครับเพราะว่าที่นี่ไม่ได้มีแค่ไส้กรอกให้เราชิมเขาบอกว่ามีกะเพรา มีคั่วกลิ้งมีอะไรหลายๆอย่าง
เผื่อใครจะแบบอยากกินมากกว่านี้เดี๋ยวไปดูกัน อย่างพวกแบบกะเพราหรือไส้กรอกหรือว่าคั่วกลิ้งอะไรเงี้ยครับเราใช้โปรตีนแบบเดียวกันหมดเลยไหมครับ ที่จริงแล้วอ่ะมันแตกต่างกันที่ตัวโปรตีนสกัด ซึ่งตัวโปรตีนสกัดนะคะมันสามารถสกัดได้หลากหลายรูปแบบ มันสามารถสกัดออกมาเป็นผงแบบที่เราทำไส้กรอกแบบนี้ก็ได้ หรือมันสามารถสกัดออกมาเป็นอีกแบบหนึ่งที่เราเรียกว่า texture protein ซึ่งมันก็จะออกมาเป็นรูปเฟลกก็ได้ออกมาเป็นไฟเบอร์ออกมาเป็นชั้งให้มันแมทช์กับ texture ของเนื้อแต่ละชนิดค่ะ ซึ่งตัวไส้กรอกตัวนี้เนี่ยเราได้รับการถ่ายทอดองค์ความรู้มาจากผู้เชี่ยวชาญจากประเทศอังกฤษ ที่เขาอยู่ในวงการ plant based มามากกว่า 25 ปีเลยค่ะคือเขา develop เนื้อตัวนี้ขึ้นมาแล้วหลังจากนั้นน่ะทีม R&D ของเรานะคะก็รับถ่ายทอดองค์ความรู้ตรงเนี้ยมาพัฒนาต่อปรับ texture ปรับ flavor ให้มันเข้าปากคนไทยมากยิ่งขึ้น แล้วก็อย่างที่เมื่อกี้ถามนะว่าเขาดูในเรื่องของ raw material ด้วย เพราะว่าถ้าเราจะนำเข้า raw material ทุกอย่างจากอังกฤษเนี่ยมันจะแพงมาก แล้วก็มีการพยายามจะ local source ตัว raw material เพื่อทำให้ต้นทุนเรา competitive มากยิ่งขึ้นอ่ะ แสดงว่าในต่างประเทศนี่คือเขาทำพวกแพลนเบสอย่างนี้มากันมานานมากแล้ว ใช่แล้วค่ะนานมากและที่จริงแล้วว่าจุดเริ่มต้นของ plant based ค่ะมันเกิดมาจากเรื่องของ awareness เรื่อง global warming เพราะว่าการทำปศุสัตว์เนี่ยมันปล่อยแก๊สมีเทนสู่ชั้นบรรยากาศ ซึ่งมันจะ contribute ให้กับแก๊สเรือนกระจกมากถึง 30% เลยค่ะ โรงงาน NRPT นี้ตั้งมากี่ปีแล้วอะครับ น่าจะไม่นาน โรงงานเราใหม่กิ้งเลยค่ะ เราเพิ่งเปิดตัวเดือนมกราปีนี้เองค่ะ ผมดูภาพรวมแล้วแบบสวยไปหมดเลย เครื่องจักรก็ดูแบบใหม่กิ้ง นี่สีเกือบสุดท้ายแล้วพูดว่าตอนนี้เหมือนอะไร แซลมอนมั้ง ผมว่าเหมือนไอติมชาไทย ไอติมชาไทย อ่ะใช่เหมือนกว่าอุ๊ยใส่เพิ่ม เอ๊ะ สุดท้ายเนี่ยค่ะเราปิดท้ายด้วยความ juicy เราแอด rape seed oil เข้าไปเพิ่มอีกเพื่อเพิ่มความ juicy ตอนจบ จะได้เหมือนเวลาเรากินไส้กรอกแล้วเคี้ยวเจอมัน ใช่ใช่มันจะมีความ juicy นิดนึงค่ะ แล้วโปรตีนเกษตรกับแพลนต์เบสเนี่ยจริง ๆ แล้วต่างกันไหมครับ ต้องบอกว่าโปรตีนเกษตรอ่ะมันจัดอยู่ใน category ของ texture protein แต่ว่าโปรตีน content อ่ะมันไม่เท่ากับตัวที่เราใช้ การกินแพลนต์เบสอย่างเงี้ยครับช่วยเรื่องการควบคุมน้ำหนักได้บ้างไหมครับ ที่จริงถ้าทานอะไรเยอะเกินปริมาณมันก็จะทำให้อ้วนได้นะคะแต่อย่าง plant based อย่างเงี้ยเราไม่มีคอเลสเตอรอลเลย ซึ่งพวกเนี้ยค่ะมันจะแอดในเรื่องของการทำให้อ้วน แต่ว่าก็ต้องทานอยู่ในปริมาณที่เหมาะสม ในนี้จะมีการเติมแป้งไปบ้างไหมครับ เราไม่มีแป้งเลยค่ะในนี้ อันเนี้ยตัวโครงสร้างทั้งหมดนะคะ มันจะเกิดจากตัว emulsion ค่ะก็คือเป็น rape seed oil กับตัวสารสกัดจากเมล็ดพืชค่ะ มีไหมครับ โครงการจะทำไส้กรอกแดงแบบเติมแป้งเผื่อผมจะไปทอดกินได้บ้าง ผมมาชอบกินไส้กรอกแดง นี่ไงเหมือนที่คุณพลอยบอกไปว่าที่นี่รับทำ OEM ถ้าเผื่อว่ามีลูกค้ามาพร้อมกับสูตรที่เขาต้องการบอกว่าผมต้องการแป้ง 20% ครับ ที่นี่ทำได้ไหมครับ ก็ถ้าเกิดเป็น requirement จากลูกค้าเราก็ใส่เข้าไปให้ได้ค่ะ โอเค อ้าว น่าสนใจ น่าสนใจ อ้าว คืออะไรก็ได้ที่ไม่ใส่เนื้อสัตว์ลงไป ใช่ ได้หมด ค่ะ อันนี้น่าสนใจมาก ถ้าเป็นไส้กรอกปกติ ถ้าพวกเราจำความได้คืออะไร เขาต้องเอาไส้ถูก ไส้ ไหม เขาเรียกว่าอะไรอะเหมือนเป็นไส้ปลอมอ่ะ อันนี้ทำไม อ๋อ มันคือพลาสติกเหรอครับ ไม่ใช่ค่ะ ที่จริงตัวเนี้ยมันคือ cellulose casing ทำมาจากเนื้อเยื่อพืชค่ะ สีน้ำเงินเนี่ยเหรอครับ ใช่ค่ะ ขอโทษนะดูด้วยตาเปล่าตอนแรกจะเหมือนถุงพลาสติกอยู่แล้วอะเชือกฟางถุงพลาสติกอะ ใช่ลองจับดูก็ได้ค่ะ ที่จริงดูด้วยสายตาเหมือนพลาสติกเลยเนาะแต่จับอ่ะเราจะรู้ว่ามันอ่ะยืดหยุ่นกว่าพลาสติกปกติ เหมือน PVC บาง ตัวเนี้ยมันเป็นเซลลูโลสเคสซิ่งลักษณะของมันอ่ะคือมันเป็น semi permeable membrane มันคือเยื่อเลือกผ่าน มันจะอนุญาตให้โมเลกุลบางตัวผ่านเข้าไปได้ อ่าฮะ ตัวอย่างเช่นน้ำหรือพวกสโมกเพราะฉะนั้นมันจะทำงานเหมือนพวกคอลลาเจนเคสซิ่งหรือแบบไส้จริงปกติเลยค่ะ เดี๋ยวนะ แต่อันนี้มันเรากินได้จริงๆเหรอ ตัวนี้ทานไม่ได้ค่ะสุดท้ายแล้วจะมีการปอกออกตอน โอ จบ เค เราเอาตัวนี้มาเพื่อขึ้นรูปทำไมต้องใช้เป็นวัสดุแบบนี้ครับ เพราะว่าหนึ่งก็คือมันทำมาจากพืชนะคะ ถ้าเกิดใช้พลาสติกปกติอะพลาสติกมันไม่ใช่ semi permeable membrane มันจะไม่อนุญาตให้แบบน้ำหรืออะไรเข้าผ่านได้ใช่ไม่สามารถสโมกได้ ๆ เพราะว่าคุณสมบัติที่สำคัญที่สุดของไส้กรอกคือการโดนสโมก ใช่ ตอนนี้ผมเข้าใจอย่างนี้ครับคุณผู้ดู แม้ว่ามันจะดูเหมือนเป็นถุงพลาสติก แต่ว่าจริงๆมันไม่ใช่ ถ้าดูในเขาเรียกว่าอะไรอะระดับโมเลกุล มันยังมีช่องว่างเพื่อให้น้ำหรือว่าโมเลกุลของสารบางตัวทะลุผ่านไปได้ แต่ถ้าเราใช้พลาสติกมันก็จะไม่ให้อะไรเข้าไปเลย แต่มันได้ทำมาจากพืชด้วยนะ เผื่อบางคนที่เขาเป็นวีแกนก็จะได้ทานได้ด้วย ใช่ถูกต้องค่ะ ประมาณนั้น อันนี้คือที่เมื่อกี้เราเพิ่งตีเสร็จเลยถูกไหมฮะ ใช่ค่ะ แล้วเขาก็จะลงไปในฟันโนนะคะ เพื่อที่จะเข้าผ่านทิวบ์แล้วก็เข้าสู่ขบวนการยัดไส้ต่อค่ะ ซึ่งกระบวนการนี้ไม่ได้ปั่นอะไรเพิ่มเติมแล้วแค่บรรจุอย่างเดียว ผมเคยดูวิดีโอที่แบบพวกโรงงานไส้กรอกอะตรงขั้นนี้แหละเขาก็จะเอาเป็นไส้แขวนแล้วก็ฉีกเข้าไป แต่ที่นี่คือทำจากวัสดุที่ทำมาจากพืช ใช่ค่ะ เพราะว่าโรงงานของเราค่ะ เป็นโรงงานผลิตเนื้อ plant based 100%เราไม่มีส่วนผสมของเนื้อสัตว์เจือปนเลยนะคะ แล้วนอกจากนี้นะคะ โรงงานเราเนี่ยก็ได้รับรองมาตรฐานอาหารที่ชื่อว่า BRCGS Plant Based ด้วยค่ะ เป็นที่แรกในเอเชีย แสดงว่าตัวนี้คือสแตนดาร์ดเฉพาะสำหรับโรงงานอาหารแพลนต์เบสใช่ไหมครับ ใช่ถูกต้องเลยค่ะ มันย่อมาจาก British
Retail Consortium Global Standard ค่ะ เพราะฉะนั้นลูกค้าเจ้าใหญ่ๆ อย่างพวกแบบ KFC McDonald's Burger King หรือพวกห้างใหญ่ๆ อย่างแบบ Tesco Woolworths Sainsbury เนี่ยเขาจะต้องมองหาสินค้าที่มี Certified BRCGS แล้วของเราก็เป็น Plant Based ก็เลยมีเวอร์ชัน Plant Based ด้วยค่ะ แสดงว่าร้านชั้นนำทั่วไปที่ตอนนี้มีแพลนเบสน่าจะมาจากทางนี้เยอะ มีโอกาสค่ะ อันนี้คือตัวที่เป็นแซมเปิลเหรอครับ ใช่ค่ะ ตัวนี้มันเป็นสเปคของตัวที่ QC เอามาตรวจค่ะ ว่ามันตรงตามสเปคหรือเปล่า น้ำหนักความยาวเส้นผ่าศูนย์กลาง ซึ่งเครื่องจักรอันเนี้ยครับมันก็สามารถทำความยาวความสั้นได้ตามออเดอร์เรา ใช่ถูกต้องค่ะ เผื่อใครอยากทำแบบพวกไส้กรอกยาวๆอะไรอย่างงี้ก็ได้ ใช่ แล้วสามารถทำฟุตลองได้เหมือนกันค่ะ ผมอยากจับจังเลยได้ไหมครับ ได้เลย ม่รู้ว่า ค่ะได้เลย ขออนุญาตได้ไหมครับ เหมือน พี่เน็ตคุ้นไหม เหมือนไส้กรอกเลย ไอ้ตรงเปลือกเนี่ยก็เหมือนเวลาเราซื้อไส้กรอกตามซูเปอร์อ่ะมันก็จะมีเปลือกอย่างนี้ให้เราแกะอยู่เหมือนกัน ใช่ค่ะ แล้วก็สาเหตุที่เราใช้เป็นเปลือกสีน้ำเงินอ่ะ เพราะว่าสุดท้ายมันต้องลอกออกแล้วเวลาเราลอกออกถ้ามันไม่หมดอ่ะ เราจะมองเห็นชัดกว่า ถ้าเป็นแบบเปลือกสีใสหรือว่าเปลือกสีเดียวกับเนื้อค่ะ เดี๋ยวนะครับ แสดงว่าไส้กรอกแพนเบสของ NRPT เนี่ยไม่มีเปลือกข้างนอกเหรอครับ ไม่มีค่ะ ตัวไส้กรอกของเราเนี่ยพอสตรีมปุ๊บอะมันจะฟอร์มสกินขึ้นมา เหมือนเวลาแบบมีไส้กรอกมันก็จะมีสกินใช่ไหมบางครั้งเราชอบแบบลอกออกมาทานแยกกับเนื้อข้างใน ตัวเนี้ยสามารถทำได้เช่นเดียวกัน เข้าใจแล้วโอเค แล้วพอได้เสร็จล็อตหนึ่งก็แขวนไว้อย่างเงี้ยครับ ต้องพักไว้นานไหมฮะ ตัวนี้ก็รอให้เต็มแร็คแล้วเดี๋ยวเราก็จะเข็นเข้าตู้อบต่อค่ะ พูดถึงนะครับไส้กรอกแบบเนี้ยมันก็จะไม่มีพวกสารพวกดินประสิวอะไรด้วยใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ แล้วเราอ่ะไม่ได้ใส่พวก preservative ตัวใดลงไปเลย สารกันบูดหรือว่าพวกไนไตรท์เนี่ยที่เขาชอบใส่กันในไส้กรอกเพื่อยืดอายุเชลไลฟ์นะเราไม่ได้ใส่ลงไปเลย เฮ้ย ผมอยากหัดกินแบบนี้นะ มันอายุมากแล้วอะ วันนี้มีให้ชิมใช่ไหมครับ ใช่แล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะได้ชิมสดๆจากโรงงานเลยค่ะ มาถึงไอ้ตู้อบนี้ดีกว่าจริง ๆ แล้วข้างในอ่ะมันให้ความร้อนแบบไหนอะครับ คือตัวนี้นะคะมันจะเป็นสตรีมค่ะ ก็คือเราอ่ะจะฮีทน้ำขึ้นมา มันก็จะมีสตรีมที่มีความร้อนสูงมากใช่ไหมคะ แล้วสตรีมอ่ะมันก็จะนำพาความร้อนแล้วก็เข้าไปในตัวน้องไส้กรอกเพื่อทำให้เนื้อไส้กรอกมันสุกตัว ไอ้สายเมื่อกี้ที่มันระโยงไว้คืออะไรเหรอครับ ที่วัดอุณหภูมิเหรอครับ ใช่ค่ะ ก็คือเราอ่ะจะวัดคอเทมของไส้กรอกว่ามันถึงจุดที่มันเสร็จหรือยัง ก็คือคอเทมของมันเนี่ยมันจะต้องอยู่ที่ 75 องศา แล้วก็โฮลดิ้งไทม์ประมาณ 1 นาทีค่ะ ถ้าเกิดมันมีการนึ่งอย่างเงี้ยครับถ้าเสร็จแล้วแสดงว่าทานได้เลยหรือเปล่า ที่จริงมันสุกแล้วค่ะ ก็คือสามารถทานได้เลย แต่ว่าโรงงานเราเนี่ยเป็นโรงงานฟรอเซนเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะนำไปปอกเปลือก แล้วเสร็จเราก็แพ็คแล้วก็ฟรีซต่อไปค่ะ อ๋อ เหมือนกับโฟรเซน เลดิโกเนี่ยเหรอ ต้องการอะไร สมมุติไส้กรอกปกติครับคือเราแกะจากซองปุ๊บเราทานได้เลย ซึ่งถ้าเป็นของทางที่นี่ก็สามารถแกะซองทานได้เลยเหมือนกันเพราะว่าสุกแล้ว ใช่แล้วค่ะ แล้วของเราก็มีแอปพลิเคชันไมโครเวฟได้ด้วยค่ะ ก็คือสามารถโยนเข้าไมโครเวฟปุ๊บก็สามารถทานได้เลยค่ะ พูดถึงไส้กรอกที่เป็นพืชแบบเนี้ยครับมันจะมีพวกแบคทีเรียอะไรเงี้ยน้อยกว่าที่เป็นไส้กรอกที่เป็นเนื้อสัตว์ไหมครับ ใช่ค่ะ เนี่ยคือสาเหตุที่เราไม่จำเป็นจะต้องใส่ preservative ลงไปก็ได้ เพราะว่ารอแมททุกตัวที่เข้ามา มันมีเชื้อแบคทีเรียที่ต่ำมาก เพราะทุกอย่างมันคือสารสกัดเข้มข้นหมดเลย เพราะฉะนั้นพอสารตั้งต้นมันมาดีนะคะ เราก็ไม่จำเป็นจะต้องควบคุมตัวแบคทีเรียที่อยู่ในสินค้านั้นเหมือนกับเนื้อจริงก็ได้ค่ะ งั้นสอบถามเพิ่มเติมเรื่องของอายุของโปรดักต์แล้วกันครับ ว่าพอเรามีเป็นอย่างเงี้ยไม่ได้ใส่สารอะไรพวกเนี้ยมันหมดอายุเร็วกว่าปกติไหมครับ หรือว่าเอ้ยก็พอๆกับไส้กรอก อย่าง product ตัวนี้นะคะเชลไลฟ์จะอยู่ที่ประมาณ 12-18 เดือนค่ะ นานเหมือนกันนะ 12 แต่ต้องอยู่ในฟรีซใช่ไหมค จะ รับ ต้องอยู่ในฟรีซค่ะอุณหภูมิ-18 องศา ในฟรีซ ก็นานอยู่ดี นานนั่นเข้าไปนานไหมครับอย่างนี้ น้องจะอยู่ในนี้ประมาณ 40 นาทีค่ะ อุณหภูมิประมาณ 90 องศา แล้วน้องไปไหนต่อครับ พอเสร็จแล้วปุ๊บน้องจะออกไปอีกฝั่งหนึ่งค่ะ เพราะเดี๋ยวเราจะทะลุไปฝั่งที่เป็น high risk คือมีการควบคุม อ๋อเข้มกว่านี้อีก เข้มกว่านี้ใช่ค่ะ เพราะว่ามันเป็นสินค้าพร้อมทาน อ๋อ เพราะฉะนั้นลูกค้าเขาไม่จำเป็นจะต้องปรุงจนสุกก็ได้เขาสามารถปลอดภัยแล้วก็ทานได้ มางั้นเราไปตรงนั้นต่อดีกว่า ไส้กรอกนะคะ ก็เมื่อกี้จากที่เราเห็นไส้กรอกเข้าไปในโอเว่นเนาะเขาก็จะออกมาอีกฝั่งหนึ่งฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่ง high risk นะคะ ก็คือมีความการควบคุมที่สูงขึ้นนะคะไส้กรอกก็จะถูกดันเข้าไปในห้องคูลดาวน์เพราะว่าอุณหภูมิไส้กรอกที่ออกมาจากเตาเนี่ยประมาณ 90 องศามันร้อนมากมันยังเป่าไม่ได้ มันก็จะต้องรอคูลดาวน์ก่อนนะคะ จน surface temperature เนี่ยมันอยู่ประมาณ 30 องศา ซึ่งเป็นอุณหภูมิที่เหมาะสมในการปอกนะคะแล้วหลังจาก 30 องศาปุ๊บเนี่ยน้องก็จะถูก transfer มาอยู่บนเครื่องนี้นะคะแล้วเสร็จแล้วน้องก็จะถูกฟีดเข้าไปในเครื่องแล้วไส้กรอกก็จะแกะเคสแล้วก็ออกมาเป็นไส้กรอก แบบนี้เหรอะครับ แบบนี้เลยค่ะ ว้าว ถ้าถึงตรงนี้นะ ได้ดูด้วยตาเปล่า ดูไม่ออกเลยเป็นไส้กรอกแพนเบสเหมือนไส้กรอกนมอ่ะ ใช่ แต่นี่คือพร้อมกินแล้วถูกไหมฮะ ใช่ค่ะที่จริงตัวเนี้ยสุกแล้วทานได้เลยค่ะ ไอ้แบบนี้เขาทำอะไรกินอ่ะเวฟกินได้ไหมหรือย่างกินหรืออะไรฮะ ใช่ค่ะแอปพลิเคชันตัวปกติเนี่ยเขาก็จะเอาไปกริลแต่ว่าเราอะสร้างขึ้นมาให้มันสามารถไมโครเวฟได้ด้วย เพราะว่าไลฟ์สไตล์ของคนสมัยนี้เนาะเราชอบความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นอะไรที่ป๊อปเข้าไปในไมโครเวฟได้
ก็จะป๊อปปูล่า พูดถึงนะครับไส้กรอกจะมีส่วนที่มันเป็นแบบบางทีจะมีการสโมกแล้วตรงเนี้ยกลิ่นลมควันมันมาจากตรงไหนอะครับ ที่จริงแล้วไส้กรอกเวอร์ชันนี้เนี่ยเราไม่ได้ใส่สโมกหมายถึงว่ามันเป็นไส้กรอกที่ไม่ได้สโมกนะคะแต่มันจะมีไส้กรอกบางประเภทที่เป็นแบบไส้กรอกสโมกซึ่งมันจะมาจากเครื่องโอเว่นเมื่อกี้เลย มันจะมีส่วนที่เราสามารถอินเสิร์ตไม้สโมกเข้าไปได้ แสดงว่าไอ้ตู้นั้นมีความพิเศษว่าคุณจะทำสูตรสตรีมเฉยๆหรือจะเป็นสูตรสโมกก็ได้ ใช่แล้วค่ะ อ้าวเดี๋ยวเราไปไหนต่อครับจากนี้ ค่ะก็เดี๋ยวน้องไส้กรอกนะคะเขาก็จะถูก transfer เข้ามาในเครื่อง Airbus นะคะเพื่อทำให้ surface area เขาเนี่ยเย็นลงแล้วก็เซตตัวนะคะอยู่อุณหภูมิประมาณแบบ-5 องศาเพื่อเตรียมไปแพ็คต่อค่ะ โอเค ไส้กรอกยังได้ไอซ์แบท ดีครับ ห้องต่อไปนะคะเป็นห้องแพ็คกิ้งค่ะ ว้าว อันนี้เป็นเครื่องโทโมฟอร์มแวคคัมแพ็คค่ะ น้องไส้กรอกจากเมื่อกี้นะคะ ที่ออกมาแข็งตัวแล้วนะคะก็จะถูกเอาไปแพ็คในเครื่องโทโมฟอร์มแวคคัมเขาก็จะแพ็คประมาณ 3 ชิ้นนะคะ ต่อแพ็ค เดี๋ยวนะ อันเนี้ยคือผ่านไอซ์แบทติ้งมาผ่านอุณหภูมิเท่าไหร่มาครับ ในตู้นะคะอุณหภูมิประมาณ-60 ถึง-75 องศา จนแข็งแบบนี้เลย ใช่ละค่ะ แล้วก็ไปแพ็คนะครับ ใช่ค่ะ แล้วก็ไปแพ็คของเราจะเป็นโทโมฟอร์มแวคคัมแพ็คค่ะ แล้วก็จะมีการดูดสุญญากาศฉะนั้นในนี้ก็จะไม่มีอากาศเลย ซึ่งการดูดสุญญากาศเนี่ยมันก็ช่วยในเรื่องของการยืดเชลฟ์ไลฟ์เช่นเดียวกัน ที่เราไม่ใส่ preservative นอกจากตัว raw mat แล้วก็มีตัว packaging ที่ช่วยด้วยค่ะ ครับผม แล้วหลังจากนั้นน้องไส้กรอกก็จะผ่านเข้าเครื่อง metal detector แล้วก็ weight checker ค่ะ ซึ่งก็จะมีตัวรีเจ็คอยู่ทั้ง 2 อันเลย ใช่แล้วค่ะ ถ้าเจอเศษเหล็กดีดออก น้ำหนักไม่ถึงดีดออก ใช่ค่ะ ตัวเครื่อง metal detector เรานะคะ เราจะตรวจทั้งหมด 3 ตัวด้วยกัน มี ferrous non ferrous แล้วก็ stainless steel ค่ะ เวอร์ลัสคืออะไรครับ เหล็กค่ะ มีเหล็กส่วนที่ไม่มีเหล็กแล้วก็เป็น stainless steel ค่ะ เพราะว่าเมทัลพวกนี้เป็นเมทัลที่เขาอะนำมาสร้างเครื่องจักรในโรงงาน เพราะฉะนั้นอะเพื่อป้องกันว่าแบบมันอาจจะเกิดอุบัติเหตุที่เศษโลหะจากเครื่องมันอาจจะหลุดเข้ามาในอาหารได้ มันก็เลยจำเป็นจะต้องมีเครื่องนี้ในการเช็คเพื่อให้มั่นใจว่ามันไม่มีเศษโลหะอะไรหลุดรอดออกไปจากโรงงานเราเลย ถึงจุดนี้เราดูครบถ้วนหรือยังครับ เหลืออันสุดท้ายค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาน้องเข้าเครื่อง thermal freezer แล้วก็แพ็คลงกล่อง ทำให้มันเย็นอีกรอบเหรอครับ ใช่แล้วค่ะ อันเนี้ยก็คือฟรีซให้อุณหภูมิ core temperature อะถึง-18 ค่ะ จากเมื่อกี้เขามาเท่าไหร่ครับ เมื่อกี้เราแค่เน้นให้อุณหภูมิ surface อะน้อยกว่า-10 องศาเพื่อให้มันเซตตัว แต่ตรงเนี้ยเราจะฟรีซให้มั่นใจว่า core temperature อยู่ที่-18 องศา เพราะมันเป็น condition ที่เชื้อโรคจะไม่เติบโตค่ะ ซึ่งตัวนี้นะคะเป็นเครื่อง tunnel freezer ค่ะ ตัว tunnel freezer ข้างในเนี้ยเย็นมากแบบมีลมเป่าตลอดเวลา ข้างในอะอยู่ที่อุณหภูมิประมาณ-60 องศา โอ้โห น้องไส้กรอกที่เข้าไปเนี่ยภายใน 15 นาทีเนี่ย core temp ที่หลังเครื่องก็จะ-18 ทันทีเลยอะ ที่คุณพลอยบอกว่าเวลาเอาไปเก็บที่บ้าน โดยที่สามารถเก็บได้เป็นปีเนี่ยก็คือต้องอยู่ under 18 ใช่ค่ะ ก็คือเก็บไว้ในช่องฟรีซที่บ้านปกติได้เลยค่ะ อ๋อ นี่ค่ะน้องไส้กรอกก็จะออกมาคอเทม-18 แน่นอน โอ้โห เย็นมาก จริง เย็นจริง ซึ่งเทคโนโลยีในการฟรีซของเราค่ะ เราใช้เป็นระบบ IQF เป็น instant freeze ค่ะ เพราะฉะนั้นมันจะช่วยเก็บพวก moisture น้ำที่มันอยู่ในสินค้าเนี่ยให้มันยังคง juicy อยู่ในสินค้าต่อไปค่ะ ๆ ไอเทคโนโลยีตรงเนี้ยครับ มันทำยังไงครับหมายว่าให้มันลดลงอย่างรวดเร็วเหรอครับหรือว่า ใช่ค่ะ มันเป็นการลดลงอย่างรวดเร็วทำให้น้ำเนี่ยมันไม่มีโอกาสที่จะแบบหนีออกมาจากสินค้าได้เลยอะมันก็จะฟรีซติดอยู่ในสินค้า โอเค ว่าแต่มีคำถามครับ ไอตู้เย็นเนี่ยที่ลบถึง 60 ข้างในเนี่ยมันใช้ไฟเยอะมากไหมครับ ใช้ไฟเยอะพอสมควรค่ะ แต่เราอ่ะใช้เป็น cooling tower ในการเอาจ่ายไฟให้เครื่องนี้ค่ะ cooling tower เหมือนแบบแอร์ในโรงแรมอะค่ะ ที่มันเป็นแอร์ท่ออันใหญ่ใช่ไหม อ๋อ มันจะมี cooling tower ซึ่งอันนี้เรามีเหมือนกันแต่อยู่ข้างนอก ใช่ค่ะ ความเย็นลงมาตามท่อนั้น ใช่ค่ะ อ๋อ ไอตู้เย็นแบบเนี้ยที่มันเย็นเจี๊ยบๆโรงงานที่แบบใหญ่ขนาดเนี้ยค่าไฟแพงมากไหมครับ ที่จริงถือว่าโรงงานโฟรเซนเนี่ยขึ้นชื่ออยู่แล้วว่าใช้ไฟเยอะ แต่ที่โรงงานของเรานะคะบนหลังคาของโรงงานเรารวมถึงที่ลงจอดรถด้วยเนี่ยเราใช้โซลารูฟค่ะ ซึ่งโซลารูฟตัวเนี้ยมันช่วยเจเนเรตไฟในโรงงานเนี้ยถึง 30% คือนอกจากสินค้า plant based ที่เขารู้อยู่แล้วนะว่ามันเป็นสินค้าที่รักโลกใช่ไหมคะเราก็ยังคงแบบพยายามจะช่วยขยี้เรื่องของ sustainability โดยการใช้พลังงานสะอาดในโรงงานเราด้วยค่ะ และไอ้พลังงานสะอาดตรงนี้เนี่ยนอกจากที่มันช่วยโลกแล้วนะคะเราก็ transfer มาเป็นค่าการผลิตที่ถูกลงนะเพราะเราก็คิดค่าไฟกับลูกค้าน้อยลงด้วยค่ะ อยากรู้จังเลยว่าถ้าเป็นบิสเนสที่เราแบบลดก๊าซเรือนกระจกเยอะๆอย่างเงี้ยครับยังทำอย่างเงี้ยครับมันจะช่วยเรื่องคาร์บอนเครดิตได้หรือเปล่าหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยครับอนาคต ที่จริงแล้วตัวสินค้า plant based นะคะที่จริงมันขึ้นชื่ออยู่แล้ว มันเกิดขึ้นมาจาก awareness เรื่องของ global warming เพราะว่าการทำปศุสัตว์เนี่ยมันปล่อยแก๊สมีเทนเข้าสู่ชั้นบรรยากาศ ซึ่งมีเทนเนี่ยเป็นหนึ่งในแก๊สเรือนกระจกที่ทำลายชั้นบรรยากาศนะคะ
ซึ่งตอนเนี้ยการทำปศุสัตว์เนี่ยมัน contribute ให้กับแก๊สเรือนกระจกเนี่ยถึง 30%ซึ่งตอนนี้นะคะตัวเลขที่แบบพวก organization ระดับโลกเขาใช้กันก็คือทุกๆการบริโภคเนื้อสัตว์4กิโลเนี่ยมันเทียบเท่ากับการตัดต้นไม้3ต้นนะที่จริงแค่อยากจะพาชวนคิดเฉยๆค่ะว่าแบบตอนนี้ในประเทศไทยนะคะคนบริโภคเนื้อสัตว์รวมๆกันนะคะทั้งหมดประมาณ 1.5 ล้านตันต่อปี แล้วถ้าเกิดสมมติว่าแบบขอแค่แบบ 1% ของประชากรเท่านั้นที่หันมาทานเนื้อ plant based เนี่ยเราจะสามารถช่วยลดการปล่อยแก๊สเรือนกระจกนะคะที่เทียบเท่ากับการคาร์บอนไดออกไซด์ได้มากถึง 24 ตัน เทียบเท่ากับการปลูกต้นไม้คืนโลกเนี่ยทั้งหมด 1.1 พันล้านต้นต่อปีค่ะ ว้าว คุณผู้ดูที่กำลังจะผายลมตอนนี้หยุดไว้ก่อนครับ แก๊สมีเทนมีผลต่อสภาพแวดล้อมของเรานะครับ แต่มีเทนมีแค่กระเพาะอัวค่ะกระเพาะเราไม่มีมีเทนนะ ผมพูดผิด เชิญผายลมด้วย ไหนลองร้องมอสิ เรียบร้อยออกมา อันนี้ก็แพ็คพร้อมขายแล้วใช่ไหมฮะ ใช่ค่ะเสร็จแล้วน้องเขาก็จะสแตมป์ตัววันที่แล้วก็แพ็คลงกล่องค่ะ ได้จะได้ชิมหรือยังครับ ได้แล้วค่ะ ตอนนี้เราเตรียมสินค้าเรียบร้อยไว้สำหรับเทสที่ห้อง R&D แล้วค่ะ ตอนนี้ห้อง R&D ค่ะ เราอยู่ในห้อง R&D ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเทส product ที่เราเพิ่งดูกันใน production line เมื่อกี้กัน ครับผม Ready to drink นะฮะเครื่องดื่มอยู่ไหนครับ ไม่ใช่ หยอกนี่ไงที่เราไปดูมาคืออันนี้ใช่ไหมฮะ ใช่แล้วค่ะ เป็นไส้กรอกนะคะแฟรงก์เฟิร์เตอร์ที่เราทำใน production line นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นตัวที่เราได้รับการถ่ายทอดองค์ความรู้มาจากอังกฤษนะคะ รสชาติมันอาจจะแบบเวสเทิร์นนิดนึง นี่ใช่ไหมนี่คือไส้อั่วปะ ใช่ค่ะ เราชิมตัวนี้เห็นไหมตัวที่อยู่ในลาย ไอ้ตัวนี้มันต่างกับตัวนี้ยังไงครับ ไส้กรอกมันจะมี 2 แบบนะคะ มีที่เป็นแบบเนื้อ emulsion ก็คือเป็นเนื้อแบบเนียนๆเหมือนไส้กรอกที่เราทานกัน ส่วนตัวเนี้ยมันจะเป็นไส้กรอก sausage ก็คือจะเป็นเนื้อหยาบ มันก็จะเหมือนพวกแบบไส้กรอกเยอรมัน หรือไส้อั่วเนี่ยก็เป็นหนึ่งใน category ของไส้กรอกไส้หยาบ ก็คือกัดมันจะต้องรู้สึกเหมือนเป็นแบบชิ้นเนื้อ โอเค ขอลองเลย เริ่มจากตัวนี้ไหม ได้เลยนัต ตัว ตี้ เดียวกัน ตัวนี้เราเอาไปใส่ไมโครเวฟมา อันนี้คือแค่เวฟเลยนะ แค่เวฟเลยค่ะ กลิ่นเหมือนตอนที่เราผสมเนาะยีสต์ที่มันจะมีความแบบกลิ่นเนื้อ ได้แบบได้ แบบซอสบาร์บีคิวพริกไทย ผมจะไม่บอกมันดีแบบโอ้โหเท่าไส้กรอกเลย แต่ผมจะบอกมันมาได้ไกลแล้วนะฮะ ไกล มันมาได้ ไกลมาก ไกลนะ แล้วยิ่งรู้ว่ามันดีกับร่างกายไงรู้สึกสบายใจจะกิน เอางี้ถ้าเทียบกับไส้กรอกที่เป็นเนื้อสัตว์ที่คุณเคยกิน ตัวนี้ถอดแบบออกมาได้ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ผมให้70 ผมให้ประมาณนั้น 7-8 ประมาณ 70 มีความกรุบแต่ว่าความเด้งของตัวไส้กรอกจะสูงกว่า เนื่องจากว่าอาจจะมีขอบที่เป็นเรื่องของแบบไอตัว อันนี้เหรอ ไส้อะไรอย่างงี้เนาะ อันนี้80-90ละอันนี้ดีด่วนเลย โอ้โห เฮ้ย อันนี้ดี อันนี้ย่างมันหนีแม่ทอดมา ใช่ตัวนี้ย่าง ทำไมมันเด้งกว่า ที่จริงพอย่างปุ๊บอะค่ะ ตัว formulation พวกเนี้ยมันจะสร้างสกินของมันเอง ที่เมื่อกี้เราถามว่าแบบปกติไส้กรอกมันสามารถลอกออกมาได้ คือถ้าย่างปุ๊บอะมันจะเกิดแอปพลิเคชันตรงนั้น แต่ตัวนี้จริง ตัวสีขาวดีนะ คือแสดงว่าถ้าเข้าเวฟจะเป็นอีกเท็กเจอร์หนึ่งเลย ใช่ ป่ะ อีก texture หนึ่งค่ะ แล้วถ้าเกิดย่างก็จะเป็นอีก texture หนึ่งเหมือนกัน อันนี้ชื่อว่าอะไรครับ อันนี้ชื่อ Lincolnshire sausage ค่ะ ตัวเนี้ยเป็นตัวที่เราได้ถ่ายทอดองค์ความรู้มาจากอังกฤษ ๆ ถ้าทำ blind test นะ บอกเลยว่าแยกยากตัวเนี้ย ผมให้ 80% ผมให้ 90 ขึ้นไปเลยล่ะ นี่ ออกซ้ำด้วย โอเค อันต่อไปรออยู่ เรามารออันนี้ไหมฮะ ไส้อั่วครับเชิญ อยากรู้จังว่าไอ้สีขาวๆที่มันเหมือนเวลาเราใส่พวกมันหมูหรือว่าอะไรเงี้ยเข้าไปครับ เราเอาอะไรมาทดแทนตรงเนี้ยครับ คือไขมันนะคะ มันก็จะทำมาได้จากหลาย ingredient อย่างเมื่อกี้เราใช้ rape seed ใช่ไหมตัวนี้เราก็อาจจะเลือกไขมันที่มันมีกรดไขมันอิ่มตัวสูงกว่า เช่นพวกน้ำมันมะพร้าวมันก็จะมี มันก็ยังคงเป็นชังอยู่ ไส้อั่วนี่ดูใกล้ๆนี่เหมือนเทียบเลยนะ หน้าตา 90 และรสชาติมันก็ใกล้เคียงมากเพราะว่าเครื่องเทศมันมาแบบทรงเดียวกัน ไอ้ตัว2-3ไม่ร้ายนะ ไส้อั่วผมให้ 80 ไอ้ตัวตรงกลางโหดมาก ไอ้ตัวตรงกลางคือเหมือนเทียบเลย ตัวไส้อั่วล่าสุดเนี่ยค่ะตัวเนี้ยเป็นผลิตภัณฑ์ที่เรากำลังจะส่งออกฝรั่งเศสด้วย โอ้ อยากรู้จังเลยครับว่าที่เนี่ยเวลาผลิต plant based เนี่ยเน้นลูกค้าที่อยู่ประเทศไหนหรือทวีปอะไรอย่างเงี้ยฮะ ค่ะลูกค้าหลักของเราตอนนี้นะคะอยู่ในทวีปยุโรปนะคะก็จะคอนเซนเทรตในประเทศพวก UK เนเธอร์แลนด์นะคะแล้วก็ฝรั่งเศสนะคะก็จะเห็นว่าตัวรสชาติที่เราทำออกมาเนี้ยถ้าคนไทยทานไส้อั่วอาจจะรู้สึกว่าแบบมันยังไม่ถึงเครื่องหรือเปล่า แต่เนี้ยคือรสชาติที่คนแถบนู้นเขาชอบกันตอนแรกค่ะที่ทำไปเผ็ดมากเขาบอกว่าโอ้ดูกินไม่ได้แต่แบบรสชาติเผ็ดอย่างเดียว เราก็เลยมีการแบบปรับรสให้เข้ากับรสทางนู้นด้วย ขอบอกนะฮะ เผ็ดนะ นี่ขนาดปรับลดลงมาเผ็ดนะ เผ็ด มีปลายลิ้นนะ ตัวนี้เป็นเบสเซลเลอร์ของเราค่ะเป็นตัวเทนเดอร์ เราเรียกว่าไก่ป๊อปได้ไหมครับ ได้ค่ะ ตัวนี้คือไก่ป๊อปค่ะ ตัวนี้คือไก่เทนเดอร์ค่ะสองตัวเนี้ยเบสก็เป็นซอยเช่นเดียวกัน แต่ก็จะเห็นว่ามันก็รสชาติไม่ได้เหมือนกับไส้กรอกไส้อั่วหรือลิงคอนเชียขึ้นอยู่กับว่าเรานำตัว texture โปรตีนในรูปแบบไหนมาค่ะ ก็จะเห็นเนี่ย อันนี้เป็นตัวอย่างของพวก texture โปรตีนที่เราเอามาใช้ คืออย่างวันนี้ตอนแรกอะค่ะ ตอนเช้าเราจะเห็นที่เป็นผงๆแบบนี้ใช่ไหมคะ แต่ที่จริงแล้วมันสามารถทำได้ออกมาเป็นหลายรูปแบบมาก มันจะมาเป็นแบบเป็นก้อนๆแบบนี้ก็ได้ เป็นเฟลกเป็นคล้ายๆกรวดๆได้หมดเลย แล้ว R&D เนี่ยเขาก็จะนำอินกรีเดียนพวกนี้เนี่ยมาผสมกัน
ให้มันใกล้เคียงกับตัวเนื้อสัตว์ที่เขาพยายามจะ develop มีซอสมะเขือเทศไหมครับ โถไอ้หนุ่มเอ้ย มีท็อปพิกไหมครับโทษทีเดี๋ยวขออย่างแล้วกันนะ พาย อันนี้พายอะไรครับ อันนี้เป็นพายหมูแดงค่ะ ตัวนี้เป็นสินค้าตัวใหม่ล่าสุดของเราค่ะ เดี๋ยวเรากำลังจะเปิดตัวตอนเจนี้ค่ะ แป้งพายอร่อยดีครับ เอ้ยเดี๋ยวนะ เจแล้วนี่ก็พายเจ ใช่ค่ะ ตัวนี้เป็นเจทั้งหมดเลยค่ะ แป้งอร่อยครับ แป้งอร่อยมากครับแป้งโอเคแต่แป้งอะครับเดี๋ยวเด่นมากเลยอะ อันนี้ก็คือข้าวแพลนเบส เอาให้ได้จะเอาให้ได้ เอาอันนี้เราซื้อกะเพรามาไง เป็นไง เหมือนคล้ายๆจะเป็นหมูเด้งนิดนึงถ้าเปรียบเทียบนะถ้าเปรียบเทียบ พ่อหนุ่มอย่าเพิ่งกินแต่แล้วมีเทนเดอร์พ่อหนุ่ม อ๋อเบอร์เกอร์เหรอ ผมเลยท้ายให้คุณเลย เพื่อนผมนี่เขาโปรแฮมเบอร์เกอร์ ก็จะเห็นว่าที่จริงแล้วโรงงานเราอะนอกจากตัวไส้กรอกที่เราไปดูในไลน์แล้วอะเรายังสามารถทำ product ได้หลากหลายนะคะอย่างเมื่อกี้ตัวที่พี่เอชชอบมันก็จะเป็นตัวไก่ทอดนะคะแล้วก็จะมีตัวนี้ที่เป็นหมูสับนะคะซึ่งหมูสับเนี่ยมันก็สามารถขึ้นรูปได้หลายแบบนะคะมันจะขึ้นรูปเป็นแพตตี้ก็ได้นะคะแต่นอกจากนี้เราก็สามารถขึ้นรูปเป็นแบบมีทบอลเหมือนหมูก้อนได้เหมือนกัน เอาละครับ ผู้ชายหัวใจรักเบอร์เกอร์นะครับ เด้งกว่าแพตตี้เนื้อปกติแต่ถามว่ากลิ่นเนื้อได้ไหมได้ แล้วก็อันนี้ใช้การย่างหรือเปล่าครับ ตัวนี้ใช่ค่ะเป็นการกริลค่ะที่จริงแล้วค่ะทุกตัวที่พี่ๆทานอ่ะตัวคอโปรตีนอ่ะมันก็คือถั่วเหลืองหมดเลย เราสามารถแยกแยะได้ใช่ไหมคะว่าตัวที่ทานตัวแรกเป็นไส้กรอกไอ้สองเป็นไก่ใช่ไหมคะเราจะไม่คิดว่ามันเป็นอย่างอื่น หรือตัวกะเพราอย่างเงี้ยเราก็รู้ว่ามันคือหมูใช่ไหมคะเราก็จะไม่ได้คิดว่ามันเป็นซีฟู้ดหรือมันเป็นไก่ ซึ่งตรงเนี้ยที่จริงแล้วมันคือโน้ตฮาวของทีม R&D เลยค่ะคือเวลาเขาคิด Product ขึ้นมาเนี่ยเขาก็จะต้องมาดูว่าแบบเซนซอรี่ของเนื้อแต่ละตัวมันเป็นยังไงเซนซอรี่ก็คือเหมือนเวลาเราทานเข้าไปอ่ะเราตีความมันว่าอะไรเราได้กลิ่นเราเห็นรูปเราได้ texture เราได้ flavor ยังไงแล้วสมองมันก็จะตีความออกมาซึ่งตรงเนี้ยมันเป็นสิ่งที่ทางทีม R&D เราเนี่ยก็พยายามจะพัฒนา product พวกนี้นะคะออกมาให้มีความแตกต่างแล้วแบบลูกค้าทานแล้วก็สามารถแบบรู้ได้ว่าแบบอ๋อนี่คือเนื้อชนิดไหนเนื้อชนิดไหนค่ะ แต่ของที่เนี่ยครับคือเป็นการร่วมทุนกันระหว่างไทยกับอังกฤษนะครับเห็นว่าได้สูตรจากอังกฤษ ที่จริงแล้วบริษัทเรานะคะชื่อเต็มเราชื่อ Neutral Regenerative Protein นะเราเป็นบริษัทในกลุ่มปอทค่ะ อ๋อ ซึ่งเราอ่ะก็อยู่ภายใต้การกำกับดูแลของบริษัทลูกอีกทีที่ชื่อว่า Innobic Asia เป็นแฟลกชิพทางด้าน Life Science เขาก็จะทำเรื่องของ Health and Wellness ที่มันแมทช์กับพวก Mega Trend ในเรื่องของแบบ Healthy Lifestyle ว่าคนสมัยนี้เราหันมารักสุขภาพมากยิ่งขึ้นเราเริ่มมี Aging Society คนผู้สูงอายุเริ่มมากขึ้นเราก็พยายามจะพัฒนาผลิตภัณฑ์อะไรที่มันตอบโจทย์คนกลุ่มนี้ด้วยค่ะตัวอย่างเช่นเนื้อ plant based เนี่ยอย่างที่เมื่อกี้เราคุยกันใช่ไหมคะว่าเวลาเราพัฒนาขึ้นมามันจะต้อง customize แยกตัวเนื้อตัว fat ตัว texture structure ซึ่งที่จริงแล้วอันเนี้ยมันแปลว่าเราอะสามารถ customize ตัวเนื้อออกมาได้เลยซึ่งเทคโนโลยีวันนี้เนี่ยแล้วก็ตัวสินค้าเนี่ยมันอาจจะดูแบบเฮ้ยมันแมทช์กับคนรุ่นใหม่หรือเปล่าที่แบบอยากจะลองอะไรใหม่ๆแต่ที่จริงแล้วอะตัวเนี้ยสามารถแมทช์กับกลุ่มผู้สูงอายุได้เช่นเดียวกันตัวอย่างเช่นแบบผู้สูงอายุที่ตอนสาวๆเขาอาจจะชอบกินแพตตี้แต่ว่าพอแบบแก่ตัวลงมาเขาไม่อยากจะเคี้ยวเขาไม่สามารถทานเนื้อวัวได้มันย่อยยากซึ่งเนื้อแพลนท์เบสตัวเนี้ยเราสามารถพัฒนาให้เนื้อแพตตี้มันมีความนุ่มกว่าเนื้อปกติได้มีความเฟิร์มน้อยลงเพื่อให้ผู้สูงอายุเนี่ยไม่ต้องเคี้ยวนานอย่างแฟตอย่างเงี้ยที่มันพบเยอะในพวกแพตตี้ใช่ไหมคะเราก็สามารถลดแฟตลงได้แล้วก็อาจจะเพิ่มแบบโปรตีนแทนว่าผู้สูงอายุเขาต้องการโปรตีนเราก็สามารถทำให้โปรตีนแพตตี้เนี่ยเท่ากับโปรตีนอกไก่ได้ซึ่งอันเนี้ยมันก็จะกลายมาเป็นเนื้อแพตตี้ที่ชิลลี่แบบปกติ low fat แล้วก็ high โปรตีนเหมาะสำหรับผู้สูงอายุได้เช่นเดียวกัน คำถามต่อไปครับคืออย่างตัว ที่มันหมดไปแล้ว เทนเดอร์เนี่ยครับเราขายถุงละเท่าไหร่ครับ พอดีว่าเราเป็นโรงงานรับจ้างผลิตเนื้อ plant based เพราะฉะนั้นลูกค้าที่เข้ามาหาเราเนี่ยเขาก็เป็นลูกค้าที่แบบอยากจะมีแบรนด์ plant based เป็นของตัวเองหรือว่าเป็นแบบร้านค้าที่เขาขายเนื้อปกติอยู่แล้วเขาอยากจะ expand เมนูเขาสำหรับกลุ่มที่แบบอยากทาน plant based ด้วยเพิ่ม variety ให้กับร้านเขาซึ่งผู้ประกอบการหรือว่าร้านอาหารคนไหนที่แบบสนใจนะคะอยากจะมีสินค้า plant based เป็นของตัวเองหรือว่าอยากจะมีเมนู plant based ในร้านเนี่ยก็สามารถติดต่อมาที่บริษัท NRPT เราได้เลยนะคะเรามีทั้งสินค้าที่เป็น ready to cook นะคะ ready to eat แล้วก็มีเมนูหลากหลายนะคะมีตั้งแต่พวกหมูสับแพตตี้ไส้กรอกแล้วก็ของทอดทั้งหมดถ้าสนใจเนี่ยสามารถติดต่อเรามาได้ทางช่องทาง www.nrpt.co.th นะคะหรือว่าสามารถอีเมลมาหาเราก็ได้นะคะที่ info@nrpt.co.th ค่ะมีขั้นต่ำไหมครับว่าถ้าจะทำสินค้าล็อตหนึ่งต้องแบบ
เยอะน้อยเท่าไหร่อะไรนะ ที่จริงนะคะ ถ้าอยู่ในไทยนะคะ เราอะพร้อมส่งได้เลย1 ลังเราก็พร้อมส่งให้ได้ สามารถจัดส่งได้ทั่วประเทศไทยเลยนะคะ แล้วยิ่งถ้าอินบ็อกมาหาเราบอกว่ามาจากรายการเสือร้องไห้นะคะ เราลดให้ทันทีเลย 10% ค่ะ ขอ 5% ได้ไหมครับ นี่ดีมากเลยนะ เรามาทำกันไหมฉลากของเราแพนเบดชื่อแบรนด์ว่าเสือเป็นสัตว์กินพืชชื่อดีนะชื่อดีไหม แพนเบดร้องไห้แปลก ว่าเอาโอเคดีครับ ๆ แล้วทีเนี้ยครับถ้าลูกค้าแบบสนใจแบบเฮ้ยอยากลองชิมก่อนมีแบบมีโปรดักที่แบบสามารถไปลองชิมก่อนได้ไหมฮะ บริษัทของเรานะคะ เรามีแบรนด์ร้านอาหารด้วยชื่อเป็นโลโก้ ALT จุดสีเหลือง ถ้าเกิดลูกค้าสนใจอยากลองรสชาติดูว่าแบบไก่ที่มาจากโรงงานเราเป็นอะไรนะคะ สามารถสั่งได้บน delivery platform นะคะ Grab หรือ Line Man และนอกจากนี้เนี่ยเราก็รับ catering ด้วยแล้วก็ทำ snack box plant based ด้วยนะคะ ถ้าใครอยากจะแบบลองเปลี่ยนสไตล์ดูนะคะว่า catering กับ snack box plant based เป็นยังไงนะคะ ก็ inbox มาหาเราได้ทาง Line OA นะคะ all eatery นะคะ แปลว่าตอนนี้ยังไม่มีสินค้าที่เป็นแบบอยู่ในซูเปอร์มาร์เก็ตหรือว่าอะไรอย่างงี้ ยังค่ะ เพราะว่าโรงงานเราเป็นโรงงานรับจ้างผลิตค่ะ หลักๆ ถ้าอยู่ในไทยเนี่ยเราก็จะขายผ่านลูกค้าเราอีกทีที่เขาเป็นแบรนด์ ครับผมโอเคครับ เอาซะหน่อยเว้ยเอาซะหน่อยเว้ยหมายถึงว่ากินเพิ่มอีกอะ โอเคครับ วันนี้ต้องขอบคุณมากๆนะครับ ได้เลยค่ะ ขอบคุณทุกคน ขอบคุณค่ะ ในโรงงานขอบคุณมากๆนะครับคำถามสุดท้ายครับ อันนี้เติมได้ไหมเพื่อนผมถาม ได้เลยค่ะ เดี๋ยวให้น้องไปถอด เดี๋ยวให้นะครับ